สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิ่นปางแฟมิลี่แชนแนลค่ะ วันนี้เรามาแคมปิ้งที่พานุโกะแคมป์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้ก็เรากำลังกางเต็นท์ ที่นี่ร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือจะหนาวมากๆนี่น้องกำลังตักแล้วก็มากางเต็นท์กันนะคะตอนนี้นะคะเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ใครกลางคะ อากิฟอาชีพแล้วก็เอาแล้วก็อีกหลายคน หนูก็ช่วยนี่เมื่อกี้หนูช่วยต่ออะไรนะ หนูช่วยต่อโต๊ะค่ะ เก่งมากดูเต็นท์นะครับ โอ้ย สวยงาม ต้องขอบคุณอาคิดอากิฟนะครับ แล้วก็อาแฟร์อาฟิลชวนเรามาเที่ยว ตอนนี้นะคะเรากำลังทำอาหารเย็นอยู่ ไข่ดาวโดยพี่ปิ่นและอาฟิลแล้วก็อาฟลุกนะครับ ขนมใช่ไหมฮะขนมอะไร เลยลูกจะกล้า ต้องตักวันนี้หน่อยนะเห็นไหมเห็นไหม รถมาเต็มที่ ตอนนี้นะคะใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะตอนนี้เราก็ตื่นมากินมันญี่ปุ่นแล้ว หลับไปแล้วเหรอลูกยังไม่หลับนะ ยังไม่หลับค่ะ คนที่หนาวที่สุดครับ ชัดเจน ขนาดมีเต่าไว้เนี่ย